หญิงน้ำทินแย้มท่าอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4ค่ะพบกับโรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย2วันจันทร์ที่15พฤษภาคมพุทธศักราช2519ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมระหว่างทางโรงเรียนผู้ปกครองและนักเรียนค่ะในการดูแลส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างใกล้ชิดค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมบรรยากาศกิจกรรมไปพร้อมกันได้เลยค่ะ